ครับโรงแรมที่ผมอยู่ครับมันชื่อมาโครมิวเซียมนะครับก็จะเป็นห้องคล้ายๆเป็นแบบแคปซูลแบบนี้นะแต่วันนี้ครับด้านหน้าโรงแรมก็จะปิดนะครับปกติที่นี่เนี่ยข้างหน้าเป็นแกลเลอรี่ครับแล้วเขาก็จะมีจัดแสดงรูปกับงานศิลปะไว้นะแต่นี่คือโดนเก็บเรียบเลยครับคือไม่รู้ว่าเขาหมดซีซั่นแสดงงานศิลปะเปล่าแต่ไม่น่าใช่นะเนี่ยครับเขาเก็บไปหมดเลยนะครับแล้วก็ด้านหน้าเนี่ยประตูก็ถูกปิดไว้นะครับที่นี่เป็นประตูกระจกนะเขาก็เอารั้วเหล็กเนี่ยครับมาปิดไว้นะครับก็พนักงานก็มาเมื่อเช้าแล้วก็กลับไปแล้วครับโอ้ตอนนี้ครับข้างนอกลมแรงมากครับแรงเกินแรงมากกลางลมไม่ได้ให้ดูครับวันนี้เนี่ยนะครับตรงหน้าโรงแรมผมนะเขาก็ปิดครับปิดแบบนี้เลยนะนี่นะครับไม่รับแขกแล้วนะฮะเขาบอกว่าถ้าใครมาเช็คอินเนี่ยให้เข้าประตูหลังนะครับเนี่ยครับสภาพถนนตอนนี้คือแทบจะกลางคือจริงๆมันเริ่มมีลมแล้วนะแล้วตอนนี้ก็คือกลางร่มต้องระวังมากครับแทบจะกลางร่มเดินไม่ได้เลยนะเพราะว่าลมแรงมากครับเมื่อกี้สาวๆฝั่งนู้นเขากรีดกราดครับลมพลิกตีไปตีมาเลยฮะนี่นะครับที่เห็นเพื่อนๆจะได้ยินเสียงนะครับเสียงลมที่ค่อนข้างรุนแรงนะเนี่ยถ้าเกิดไปใครเดินต้องเนี่ยดูนะร่มผมเนี่ยครับคือมันกลางร่มแทบไม่ได้เลยครับเพราะว่าลมมันจะพัดมาเป็นละลอกนะครับปริมาณฝนตอนนี้ครับเริ่มลดลงนะครับในตัวเมืองโตเกียวครับไม่ได้ตกหนักเหมือนเมื่อเช้าครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยลมค่อนข้างแรงครับลมแรงขึ้นมากเลยนะฮะแล้วก็ถ้าเดินไม่ระวังเนี่ยคือลมปลิวหมดแล้วนะฮะกลางลมไม่ได้ครับแต่เดี๋ยวเราดูต่อไปนะครับว่าเดี๋ยวตอนช่วงบ่ายเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับก็เดี๋ยวผมจะติดตามรายงานสถานการณ์สดแบบนี้ครับจากโตเกียวนะครับว่าพายุอากิบิสเนี่ยจะทำความเสียหายแล้วก็เกิดอะไรขึ้นบ้างในโตเกียวนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากดูภาพอัปเดตนะครับก็ติดตามได้ครับใน Facebook นะครับ T3B ครับส่วนคนที่อยากดูคลิปวิดีโอแบบนี้ครับติดตามในช่อง YouTube นะครับ T3B เช่นกันนะครับเดี๋ยวเจอกันครับอีกประมาณสัก2 ชั่วโมงข้างหน้าฮะ